ดีครับผมประกอบรายการนุ่มบ้านพากินพาเที่ยวครับผมสวัสดีพี่น้องปองปลายทุกผู้ทุกคนครับกินข้าวพร้อมกันเด้อครับมื้อนี้น้ำตกเนื้อเสือห้องไห้เด้อพี่น้องบ่แม่นเสือดำคือจับอีกแล้วแหละเนื้อเสือพี่น้องเสือห้องไห้มาแซ่บๆกันพี่น้องผักก็มีผักเปใบบักตูมผักเมกใบโหระพานี่พี่น้องครับมีย่างไก่พี่น้องไก่นี่ได้มาจากแม่น้ำอเมซอนพี่น้องจากป่าอเมซอนมาแซ่บๆครับบ่รอเลยแล้วได้กินข้าวครับข้าวกับปลามาด้วยครับข้าวเหนียวก็มีนี่กินกับข้าวเหนียวมื้อนี้โอ้คักขนาดพี่น้องเดี๋ยวของดีขอให้แล้วพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไงกินฝีมือกับพร้อมมั้งเนาะครับช่วงตัวเนาะติดมันเนี่ยแซ่บมือปริศนามือปริศนามือปริศนาผมว่าผมโดนแล้วพี่น้องคิดเนี่ยมองคิดมันเองก็แบบว่าแบบนี้เรื่องต้องเบิ่งน้ำไม่เอาเลยแบบนี้แบบพักเมฆกระแสบพี่น้องมีตับมี30 กีบแล้วก็มีเนื้อครับมีตับเมื่อตัวแล้วครับผมได้มาอย่างเริ่มตกเอาครับ
ภัยครับไผนินทาพี่น้องน้องร้านนี้ปีบแกะปะแกะเลยเหมือนกับผักเลยเป็นหนูเหรอ จำเดือนให้หน่อยจางหน่อยไม่ต้องเตรียมจะปรับพิษเลยปล่อยมันแล้วจางหน่อยนะเรื่องหมอ หืม เป็นแบบเป็นมัน พิษอะไรมันบ้าง เป็นแบบ พิษเนี่ย คิดเนี่ย อ๋อเราตัวว่ามันเต็มมันอ่ะ จะเต็มแบบนี้ จะมาพิษอ่ะ มันใส่กระป๋าบ่ ใช่บอปิดกล่องยังตอนนี้ปิดเลยแล้วไปปิดบาดาลเอา
นอกจากเราสุกเลยแล้วมันจะอย่างก็บางๆนี่ดำผสมที่ไม่รู้ตอนกินมันเสียแต่เป็นพักเมฆกับมันพี่น้องแบบแต่ถ้าน้ำหูน้ำตาแล้วผมตาแตกอ่ะรู้เนื้อกันแล้วน้ำซุปลาบตะก้อยจนประจันกับประแตกเลยพี่น้องว่าแบบมีตุ่มน้ำหนาตุ่มเพชรเข้มแตกก็คือไม่เปรี้ยวก็คือไม่เปรี้ยว กิน เหมือนด้วยครับต้มโตไม่เป็นครับเพชรต้องการที่ซ้อมเดือดเที่ยเข้าวันบุกเพชรเดินประจับเดินประจำกับประแสบฟังผมมันถึงเครื่อง
มันไม่มีเป็ดอะแต่น้ำพริกว่าแตกกว่านี้สูงนะเป็ดกว่านี้สูงนะว่ามึงขับรถตามด้วยพี่น้องว่าไปสมัครงานครับแลนรถลอยโค้งพันอวยเลยมึงว่าเอฟตีทุกคนครับผมคำนี่คำโอครับมันก็ไปใช่ครับพี่น้องว่าตอนแบบลงโผล่ฮะเราเพิ่งกินเขาวมาดื้ออย่ามานั่งเบิ่งเด้อน้ำลายแตกก็อีกบอกเลยตาแตก กูนึกว่าเผ็ดเลย เป็ดจะลงตัวนี่ประเภทกันที่ทำกินน้ำรังก็หลั่นนะอยู่ซื่อนะ ยกช็อป แบบกินไม่เหรอวะเพื่อไทยทั้งหลายอีกเดียวเพื่อไทยทั้งหลายยังจมอยากกินเนี่ยเพื่อไทยกินหน่อยเดียว มันวันมันเป็นเวลากี่ เวลาบางท่ายเครื่องมันก็ไปแสบที่ก่อนหรอครับฉากก็ก่อนเพื่อนหูอยู่ตัวเพื่อนอยากพอที่ดีเพื่อนเล่นปล่อยถิ่มไว้ก็ค่ายเครื่องคือเราว่าเครื่องมีไปแสบไหมครับที่จะเร็วเลยเอาอย่างเอาอย่าง เด็ด แล้วอย่างงวกลัง น้ นี่เดี๋ยว ำถูกแล้ว ต้นไรเลยต้นผมเลยไม่เบอร์เดย์เนื้อมันหน่อยเนื้อเกือบครึ่งโล ถูกแล้ว เนื้อล้วนเนี่ยแล้วตอบอย่างหนึ่งเนื้อมันติดมันมันหยาบน้ำละลายในปากเหนียวกับจริงแล้วมันแสบที่ใต้เครื่องกลางนะแล้วก็กูหอมแดงผักเปรย์ด้วยยีขาไปใส่ยีขาแสบดีเครื่องรางผมก่อนใส่ยีขาหัวขาจะไข่ปลาเขาเห็นจะขาดไปไหน
ราะว่ายังแต่ตามผมมีหัวคากับไข่ครับใบมะกรูดน้ำแดงมะเปื่อยลูกซี่ครบลงโต เขาบอกว่า ยังก็ใช่ครับโอ้แสบปักหน่อยเลยเบิร์ดคำจะบอกเลยผมเฮ็ดเองแสบเองมีคนหย่องจากคล้องเลยมันก็แสบดีๆพี่น้องมันคุยหรอกไม่ต้องฟังแต่กดพอกดแม่มีกินแบบพี่น้องผมเอาไปต้องมาเลยเอาไปเกี่ยงให้พี่น้องเขาไม่เปย์ขอกันดีครับโอ้มะเขือก็มีพี่น้องคือเมืองก็กินอย่างเลยเนียน ไอ้พวกเนี่ย ฮะ เอา มีจุกเก่าได้หมอ ฮะ หัวที่ถามไม่ได้กินเนี่ยมันต้องหัวได้ครับจุกเก่าเลยเนี่ยมันอืดจนถ้าไม่เห็นเลย นี่อยู่ในเบิดมือเลยนี่เดี๋ยวผม โอ้เขาไปเลยสั่งกับบุเรียเสียกับบุญยังมันหลายเขาไม่เปย์เขาเบิดเลยแซ่บเลยเบิดยอดไก่มันเขายังเดียวไก่ไม่ทำงานเดียวเวลาเดียวอยู่ในพอร์ตแรกเขาบ้าเขาไม่ได้สนใจหรอกอยู่น้ำเบ็ดแล้วเบ็ดอย่างเดียวเบ็ดอย่างเดียวเข้าใจนะพี่น้องใช่ปะ กู ผู้ใด 6 ปีอะจบม.6มา เพื่อนก็อยู่อ่ะ บอส ผู้ใดไปยืนอยู่ข้างต้นมะพร้าว กูนี่แหละ คือตอนป้อมผู้นำบอกเนี่ยพี่น้องคนมือตาก็ว่าคนขยันเดินพ่อเฒ่าก็ลูกเคยไปอันนี้พ่อเฒ่าว่าให้ลูกไผ่ให้ลูกสาวหาผัวนะคนมือตากเลยบอกได้ยินบอกเอาคนเดียวมันยอมก็ด่าได้บอกเป็นผัวอีนี่โยนไปโยนมา บอกว่ามันก็บ่เห็นหูหน้าตามนก็บ่ดีลงทางลงไปหยังไม่เฒ่าไม่เห็นลงไปหยังมีหยังดอกแม่ลูกเห็นกบอยู่นี่แหละตกตาไป
ลงเหือลงน้ำ น้ำแกงมากไปเปิดภูมิใหม่มีทั้งดอกแม่ลูกเห็นหนูอยู่ในภูมิใหม่แต่ตาบอดตาลูกโตนในลูกถ่ายลูกสาวกับแม่เฒ่า จำได้ เจอแม่เฒ่าแม่เฒ่าจกของแม่เฒ่าแลดดังกินเย็นๆเกินสุดท้ายเป็นเข้ารอดปล่อยลอยแพร่เอาลงเหือเอาภูมิใหม่มาเฮ็ดวางถ่ายเหือแต่ก็ใส่โหวตแม่แต่เดียวมันดังแล้วก็ปล่อยเราว่าไปลูกสาวที่ไปหาพ่อเฒ่าแล้วแม่เขาปล่อยสิตั้งตัวมาบอดอีกอันหนึงกับแมงบอกตาบอดก็บอกติดอ่างจอก็บอกว่าจอยตาเข่ก็บอกว่าต้องบอกบอดพายเหงื่อจำบอกติดอ่างพายเหงื่อตาบอกบอดตะพานตกเหงื่อเตอโอ้ตายเจอคนขนาดตาบอดยังไปหลักไก่เอาน้ำขีตีเขายศลงมาว่าเป็นน้ำอยู่องน้ำหลังนาเสือครับแกงแล้วไม่ได้ไอ้เหี้ยเวลาไก่ก็เสือยงานหน่อยแบบแล้วดูพอเฒ่าก็ลูกเคยไปแบบว่าหายไปทำแม่ให้ไปกินตายยังเอาบางทีฝากว่ามันแล้วจ้ะว่าคือยี่มันไม่เฒ่าก็ได้ยังว่าจอมโจมนี่บ่อยากหัวตอนนี้ได้แต่โจรข่มขืนผู้เฒ่านี่บ่เท่าใดวันนี้นี่มันเป็นใจอยากหัวหมอทุลึกลับ นี่นะ หมอทุลึกลับแล้วเขาไปลงอยู่หลังภูมิใหม่ ก่อนตัวนั้นอยู่กับผมผู้หญิงเหรอ น้องมูไม่ได้พูดยิ่งเลย แม่นบ่ เออ ได้ตัวไปครบเลยมีบางคน ผู้ชายครบได้กี่กันมีแต่แนวดี แมนอยู่ ๆเขาบอกให้ครบซุ่มผู้ยิ่งกันไหวๆครบก็เลยอยู่กันทั้งมัน ก็ดีแล้วเขาหามไป เขาหาไว้ยังเป็นหู ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ